เป็นอะไรกูสิคักจบตอนที่เพื่อนเป็นหมอเหรอสวัสดีทุกคนก็มาพบกับช่องทิปชาแนลเนาะซึ่งในคลิปนี้เฮาสิไปกำลังสิไปเอาอันขี้เหล้ามาเห็ดอันสุกขี้เหล้า เอาขี้เหล้ามาเห็ดสุกขี้เหล้าเนาะกำลังสิไปเอาอันต้องไปเอาอยู่บ่อนอื่นบ่อนข้าวต้มเหล้าเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันนี้แม่นทางไปเนาะทางไปบ่อนเอาขี้เหล้าจ้าหยาดบ่มาอีหลายหยาดมาบ่ต้องบริโภคอยู่ทางเราจะว่ามันยังบ่จิกจ้ะยืดได้กี่เหล้านะนี่ก็คือการต้มเหล้าข้าวเนาะก็จะต้มแบบนี้เป็นหม้อเหล้าที่บ่กินเหล้าเนาะแต่ว่ากินขี้มันอันนี้แม่นวิธีการต้มเหล้าแต่ก่อนแถวบ้านทิพย์เขาก็ต้มเดี๋ยวนี้บ่ต้มแล้วหลังจากนั้นเขาก็เอาขี้มันขี้ก็คืออันอีหยังก็เข้าที่เขากันเป็นเหล้าแล้วมันก็จะเลือแบบเข่าเนาะเขาก็เลยเอาเข่าไปเฮ็ดสูตรกินทั้งเข่าทั้งมักเข่านี่เขาจะเอาเข่าอันนี้ไปต้มเนาะบ่ได้เห็นอีหยัง ใช่ บ่เห็นเนี่ยเดี๋ยวหลังก่อนตินี่หลังแล้วเอาใส่ช่องยางมีอันนี้เขามันกันคล้ายๆเล้าเนาะพอแล้ว พอปะนูมักกับไปเห็ดกันเมื่อเฮ็ดสุกกินสภาพเส้นทางบางบ่อนอันนี้เป็นบ้านเนื้อเนาะทิพย์อยู่บ้านใต้หยิบเนาะเดี๋ยวสีซอกหลักพักเราในนี่ไปใส่ขี้เหล้าใช่คนบ่อยู่หลักเอาเลยพี่น้องกันเนาะบ้านท่านจังบอกขี้เหล้าเขาจะสูบใส่อันนาหอมเป้แล้วก็ผักบัวแล้วก็ใส่เนื้อก็คือมักเดือเนาะสิเอามักเดือมาซอยใส่เรามาเก็บไม่ละนี่น้ำปักเป็นอย่างลิ้นติเอาส่วนนี้ต่อผักบัวผักแพรวเด้บริใส่ด้วยนะผักแพรวงามดีมีผักเสริมเอาผักเสริมไปใส่โอ้ที่บริกินขี้เหล้ามาโดนเลยเนาะหลายปีตั้งแต่ไปอยู่เวียงกับบริกินอีกเลยอยู่เวียงแต่2009ล่องรวมเดือดว่าสีไข่เขาลืมบอก
เดือเนื้อมันคือบักเดือมันสีฝาดนี่ได้แล้วข้าวครัวเฮาที่เราบริสุทธิ์เลย เอ้ามันเป็นได้คือว่าผสมใส่แรกข้าวครัวแล้วเฮาก็เอาเครื่องลงเนาะทุกคนตำแล้วก็เอาลงแล้วก็ใส่เกลือเป็นนัวปลาแดกก็ใส่แล้วหน่อยปลาแดกก็ยังบ่ใส่มะเขือเด้มะเขือยังจีใส่ก็มะเขือเป็นจังหอม ตั้งใจเลยเสร็จเลย ว่ามันผสมมันก็สมได้ยังบ่ได้ใส่ยังบ่ เนี่ยเหรอ เอามาเกลือตีหน่อยปลาแดกพุ่งสุรสโบมักเป็นนวดแต่ว่าขั้นบดใส่ลาดมันกับบดแซ่บเลยกินเป็นบางเวลานี่ให้ปลาแดก สมดำเลย เอากระโดดหลบมาดินี่ ร้อนมันก็ใส่มันจะนุ่ม ปลาแดกที่นอนไต่ยงอยู่ เอาเป็นมากำเห็นก่อน หึ ไอ้สาเห็นตำหงแล้วย่อไปแล้วเราเห็นนอนแล้ว มันนอนตกนี่บริหูได้ว่านอนนี่เพราะว่ามันคือมีเข่านี่นอนเท่ากับจับออกเขาก็มากินนอนพี่ นอนได้ลูกโดน กินนอนเดี๋ยวลูกดอนอันตองเด้เอาอันตองมาดูนอนลายคิดมากินตอนประแดกทุกคนนี่จีกตอนประแดกใส่กันตอนประแดกน้อยตัวสิเปิด เผ็ดมันจังแสบข้าวคั่วดิ ลายปวดมันก็บ่แซ่บเลยมันจืด ยังบ่ได้ข้าวรุ่นข้าวคั่ว ใช้มันอะไร ฮะปลาแดกนี่ยังบ่ได้มีกลินจะดีวะเป็นไงอันนี้ขี้เหล้ายังบ่ได้ใส่เกลือ ใส่เห็ดลายปวดมันก็แซ่บเห็ด ใส่ ลาย อยู่ดอกยังจางเลย ใส่อีกตัวม่วงมันเลยแซ่บได้เหมือนกันมือนี่ล่างแล้วเด้อมือนี่นอนสิแตกใส่นี่ปะจ๊ะใส่ปะยังบ่พอว่าปลาแดง ใส่ ยันบีบนอนใส่นี่ฮะเป็นอะไร เป็นเลยนะ ลายสดเยอะน้อยวะยักจ้างอยู่ปลาแดกหมดเลยมือล่างแล้ว นอน ซ้าย มันคือกระเม็ดเขา
ลงกระมิดเขาแล้วได้ทั้งวะ แซ่บยุ่ง บุปผาปลาแดกเนี่ยมึนแล้วปลาแดก เห็ดลาย กระเมาเลยทำเลย เล็กน้อยมันสิเข้มเกลือกับพวกเกลือ เอาจงให้ก่อยเลยเด้อ เมื่อหันกับเขามอง แซ่บแล้วกินบ่หลังกินบ่ มาเด้อมาเด้อเราจะกินบ่ มันจับตกลงนี้ เอาซองเบิ่งเอา ไม่เคย เอ้ยหุ่นเห็ดแห้งยิ้มหวาน ขึ้นมา ยิ้มหวาน กินหน่อยเขากินบ่ เซ็กซี่แท้ เราเนี่ย จ้างปลาแดก เรียกว่าตั้มจะประแดกเป็นตอน โดนมาใส่มา ใช่ว่าตอน เบยซ้ายเบยเอา แซ่บลูกแซ่บลูกหลาน เป็นอะไร ตอนกับผัวที่ผู้น้อง ลองมีตัวนอน เพื่อนใช้ขึ้นมาก2 เดือนแล้ว บริกินเฮิงเลยจักทีว่าจักกี่ปีละ ชิวเลย มาเลย จับปะ ถอดมือแล้วมันชิวอ่ะ จับค่ะถึงซักให้ไปแดกหัวโว้ย ไปใส่กล่อง มาตักมาสิยินมาตักมา แต่ดิมองเลยอ่ะก็ คือว่าเพิ่นเพิ่นบักเดือ เรียนตรงนี้นะตั้มทำไมเราใส่เป็นมาร์กแล้วเหรอกูสิคัก ผู้ชายเป็นหมาเหรอผู้ชายเป็นหมา เป็นมาร์กมันสีแสบมันบอกค่ะ ขักกันมา แสบ อันนี้ก็ คลิปกินขี้เหล่าเนาะถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ทีมเด้อทุกคนเข้าตัวกินขี้เหล่าก่อนสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย